นิทานเรื่องรังงูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายชาวนาคนหนึ่งชื่อว่านายดำอาศัยอยู่ที่กระต๊อบชายทุ่งข้างๆกระต๊อบมีคอกควายอยู่1 คอกเพราะนายดำเลี้ยงควายอยู่5 ตัวนายดำมักจะต้อนควายไปหากินหญ้าตามชายทุ่งแต่เนื่องจากมันกินที่เดิมทุกวันจึงไม่ค่อยมีหญ้าให้มันกินวันนี้นายดำจึงต้อนควายไปกินหญ้าที่แห่งใหม่ที่อยู่บนเนินสูงไม่ไกลจากบ้านของเขานักเขาไม่เคยขึ้นไปถึงบนเนินนี้ทางที่ก็อยู่ไม่ไกลบ้านเมื่อขึ้นไปถึงเนินแห่งนี้จึงได้รู้ว่ามีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากอีกทั้งบนเนินสูงแห่งนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งให้เป็นที่พักและร่มเงาแถมลมก็โกรกเย็นสบายนายดำต้อนควายไปกินหญ้าบริเวณรอบๆต้นไม้ใหญ่ที่เขานั่งพักอยู่เขาเอนกายกับต้นไม้ใหญ่นั้นสายตาก็มองดูทิวทัศน์ไปด้วยแต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงงันเมื่อมองไปเห็นกองทัพงูขนาดใหญ่กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่หน้าผาหินของภูเขาลูกนั้นเมื่อตั้งสติได้เขาก็ขยี้ตาเพื่อความแน่ใจว่าเขาไม่ได้ฝันไปและพยายามมองตามฝูงงูนั้นว่ามันจะไปที่ใดแต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงรอบ2เมื่อเห็นงูทุกตัวกัดใบไม้บริเวณหน้าผาหินแล้วมันก็นำใบไม้นั้นไปแตะที่ผาหินแห่งนั้นก็เปิดออกมาราวกับประตูบานหนึ่งและงูทุกตัวก็ทำเช่นเดียวกันมันทยอยเข้าไปภายในผาหินทีละตัวจนครบหมดทุกตัวจากนั้นประตูผาหินแห่งนั้นก็ปิดลงตามเดิมสร้างความประหลาดใจให้กับนายดำเป็นอย่างมากและเขาก็อยากจะพิสูจน์ว่าหากเขานำใบไม้ในบริเวณนั้นไปแตะที่ผาหินบ้างประตูผาหินจะเปิดออกหรือไม่ในวันนั้นหลังจากที่ต้อนควายกลับบ้านนายดำก็เข้านอนแต่หัวค่ำบอกกับภรรยาว่ารู้สึกปวดหัวแต่ความจริงเขากำลังคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะไปพิสูจน์ที่ผาหินแห่งนั้นดีไหมและถ้าเขาเข้าไปได้และเจอกองทัพงูเขาจะทำยังไงแต่ด้วยความอยากรู้ที่มีมากกว่าความกลัวเขาจึงตัดสินใจแน่วแน่ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปพิสูจน์ให้ได้รุ่งเช้าก่อนต้อนควายไปเลี้ยงเขาก็ได้สั่งภรรยาว่าหากตะวันพลบค่ำแล้วเขายังไม่กลับให้ไปต้อนควายจากเนินเขาสูงลงมาด้วยโดยไม่บอกเหตุผลแล้วนายดำก็ต้อนควายไปที่เนินสูงที่เดิมจากนั้นเขาก็ออกเดินทางไปที่ผาหินแห่งนั้นใช้เวลาไม่นานนักก็ถึงผาหินสูงชันบริเวณหน้าผามีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายนายดำได้เด็ดใบไม้มา1 ใบแล้วนำไปวางแตะที่ผาหินที่งูเหล่านั้นทำทันใดนั้นเองผาหินก็ค่อยๆแง้มออกมาคล้ายจะเป็นประตูหินเขาทั้งแปลกใจทั้งตื่นเต้นทั้งอยากรู้ว่าข้างในนั้นเป็นยังไงนายดำค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไปด้านในนั้นอย่างระมัดระวังแล้วประตูหินก็ปิดลงอย่างเดิมนายดำนั้นกลัวเล็กน้อยเขากลัวว่าจะออกไปไม่ได้แต่ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปเขากวาดสายตามองไปรอบๆภายในห้องนั้นเป็นห้องโถงขนาดใหญ่มีงูตัวใหญ่หลายตัวนอนขดอยู่ตามมุมต่างๆพวกมันหลับสนิทนอนขดอยู่ตามมุมห้องใต้โต๊ะบนโต๊ะไม่มีตัวไหนตื่นเลยสักตัวนายดำจึงเดินสำรวจไปทั่วห้องก็พบว่าทุกอย่างล้วนเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้และมีอัญมณีกองอยู่มากมายเขารู้สึกประหลาดใจมาก
นี่คือเรื่องจริงหรือว่าความฝันแล้วเขาก็รู้สึกว่าคงได้เวลาออกไปหาควายของเขาได้แล้วนายดำค่อยๆก้าวเดินเพราะกลัวว่างูที่หลับอยู่จะตื่นแต่แล้วเขาก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะประตูหินไม่ยอมเปิดเขาพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถออกไปได้อยู่ดีเมื่อจนปัญญาที่จะออกไปเขาจึงทำใจและทำใจดีสู้เสือไม่กลัวงูเหล่านั้นและคิดว่าคืนนี้คงต้องนอนที่นี่แล้วนายดำมองหามุมเหมาะเพื่อจะใช้เป็นที่หลับนอนและดูเหมือนว่าภายในถ้ำแห่งนี้อากาศจะหนาวมากเขามองหาผ้าห่มหรือสิ่งที่จะช่วยคลายหนาวแล้วก็ไปเจอผ้าผืนหนึ่งที่หนาพอสมควรจึงได้หยิบมันมาห่มและนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆประตูทางออกนั่นเองต่อมาในขณะที่เขากำลังหลับอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงคนคุยกันจนน่ารำคาญคนจะหลับจะนอนมาคุยกันอะไรตรงนี้ตอนนั้นในใจก็คิดว่าตนเองกำลังนอนอยู่ในกระท่อมของตนนายดำลุกขึ้นนั่งและขยี้ตาด้วยความง่วงเมื่อเปิดตาขึ้นเขาก็เห็นว่าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านแต่อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งมีบรรดางูที่กำลังพูดคุยกันคล้ายจะหารืออะไรบางอย่างเพราะหนึ่งในงูใหญ่ตัวนั้นนอนชูคออยู่บนโต๊ะเหมือนจะเป็นหัวหน้าคอยสั่งการหรือหัวหน้าของงูนั่นเองนายดำนั่งมองดูงูเหล่านั้นอยู่กับที่ของตนโดยที่งูเหล่านั้นไม่ได้สนใจเขาเลยแล้วหัวหน้างูซึ่งเป็นตัวใหญ่สุดและดูว่าจะแก่ชรากว่าตัวอื่นๆมันได้บอกกับงูตัวอื่นว่าถึงเวลาแล้วก็พากันเลื้อยออกมาจากที่ของตนโดยหัวหน้างูนั้นตัวที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ใช้ลิ้นแตะหินตรงประตูทางออกสักครู่หินก้อนนั้นก็ถูกเปิดออกบรรดางูก็พากันเลื้อยออกไปอย่างช้าๆนายดำเห็นดังนั้นก็คิดว่าตนเองคงจะต้องตามงูเหล่านั้นออกไปข้างนอกแต่ทันทีที่งูตัวสุดท้ายออกพ้นประตูไปได้บานประตูหินก็ถูกปิดลงทันทีโดยอัตโนมัติอย่างรวดเร็วโดยที่นายดำนั้นยังไม่ทันได้ออกไปเขาจึงถูกขังอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้นเพียงลำพังโดยที่มีเสียงจากพญางูตัวใหญ่บอกกับเขาว่าเจ้าต้องอยู่ที่นี่ห้ามออกไปไหนทั้งนั้นแต่ข้าต้องออกไปข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้นะข้านอนไม่หลับปล่อยข้าออกไปเถอะข้ามีควายที่ต้องดูแลมีภรรยาที่ต้องเลี้ยงดูหากข้าอยู่ในนี้พวกเขาก็คงจะเป็นห่วงข้าแย่เลยได้โปรดเถอะปล่อยข้าออกไปเถอะท่านพญางูใหญ่เปิดประตูออกมาอีกครั้งและพูดกับชายหนุ่มที่กำลังอ้อนวอนเพื่อจะออกจากที่นั่นนายดำอ้อนวอนขอให้พญางูปล่อยเขาออกไปเถิดจนในที่สุดพญางูเท่าตัวนั้นก็ใจอ่อนและบอกว่าจะปล่อยเขาไปก็ได้แต่ต้องมีข้อแม้เขาจะต้องสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครหากเขาผิดคำสาบานความหายนะจะมาสู่ตัวเขาทันทีนายดำจำต้องสัญญากับงูใหญ่ตัวนั้นแล้วเขาก็คุกเข่าร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจเมื่อมองลงไปเห็นภรรยาของตนกำลังหุงหาอาหารเพื่อรอเขากลับไปกินในช่วงเย็นส่วนควายของเขามันก็แทะเล็มหญ้าอย่างสบายใจอยู่ที่เนินสูงที่เดิมนายดำนึกเสียใจที่ตัดสินใจผิดพลาดแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเขาตัดสินใจเข้ามาในนี้แล้วและเขาก็ต้องรักษาคำพูดจากนั้นเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวออกไปใช้ชีวิตตามปกติและเขาก็ได้ต้อนควายกลับบ้านของตนเมื่อไปถึงภรรยาก็เตรียมสำรับพร้อมแล้วสองผัวเมียจึงได้รับประทานอาหารร่วมกันนายดำกินข้าวน้อยกว่าปกติจนภรรยาสงสัยว่าเขาเป็นอะไรถึงได้กินอาหารน้อยปกติจะกินอาหารเยอะมากจึงได้ถามสามีว่าพ
พี่เป็นอะไรทำไมกินข้าวน้อยจังเลยหรือว่าไม่สบายจ๊ะเปล่าหรอกข้าไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ไม่ค่อยหิวก็เท่านั้นเองสามีตอบแล้วก็ลุกไปอาบน้ำในคืนนั้นเขานอนไม่หลับคิดถึงแต่ถ้ำงูแห่งนั้นอยากจะบอกให้ภรรยารู้ว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่เขาเองก็ไม่เชื่อสายตาซึ่งปกตินายดำมักจะเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ใจอยากจะบอกภรรยาแต่เมื่อนึกถึงคำของพญางูเฒ่าเขาก็ต้องหยุดความคิดเพราะกลัวว่าความหายนะจะมาเยือนครอบครัวหลังจากวันนั้นนายดำก็ต้อนควายไปเลี้ยงที่เนินสูงแห่งนั้นทุกวันและเขาก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของกองทัพงูที่ผาหินเป็นประจำวันหนึ่งก็ได้มีชายแปลกหน้าอ้างว่ามาจากทางเหนือและถามทั้งสองว่าแถวนี้มีผาหินหรือไม่เมียก็บอกไม่รู้จักส่วนนายดำก็คันปากอยากจะบอกเต็มทีแต่ก็ไม่กล้าชายแปลกหน้าคนนั้นเห็นเขาอึกอักจึงได้หันไปถามเขาว่าแล้วเจ้าล่ะรู้จักผาหินหรือไม่เขาว่ากันว่าที่นั่นน่ะมีถ้ำขนาดใหญ่ซ่อนอยู่และมีสมบัติซ่อนอยู่มากมายเลยนะชายแปลกหน้ายังพูดต่ออีกว่าเขามีอาจารย์ที่เก่งกาจสามารถปราบงูที่เฝ้าสมบัติได้และถ้าได้สมบัติมาก็จะได้นำมาแบ่งกันนายดำจึงยอมบอกชายแปลกหน้าคนนั้นว่าเขารู้จักที่นั่นดีแต่ไม่ใช่เพราะความโลภเพียงแต่อยากรู้ว่าอาจารย์ของเขานั้นสามารถปราบกองทัพงูนั้นได้หรือไม่ข้ารู้ว่าผาหินที่ท่านพูดถึงน่ะอยู่ที่ไหนพี่รู้แล้วทำไมไม่บอกข้าล่ะนั่นสิทำไมไม่บอกเมียของเจ้าล่ะชายแปลกหน้าถามขึ้นพร้อมกับยิ้มให้เขาอย่างมีเลสในนายดำจึงบอกว่าตนได้ให้สัญญากับงูยักษ์ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครไม่งั้นหายนะจะมาเยือนครอบครัวใช่เพราะเจ้าผิดคำสาบานไงล่ะชายแปลกหน้าตอบแล้วก็กลายร่างเป็นงูเฒ่าตัวนั้นก่อนจะเลื้อยเข้าไปกัดควายทั้งหมดตายเรียบเมื่อหายตกตะลึงนายดำกับเมียก็วิ่งไปดูพบควายนอนตายทั้งคอกไม่น่าเลยเขาไม่น่าผิดคำสาบานเลยซึ่งชายแปลกหน้าคนนั้นก็คืองูเฒ่าที่มาลองใจสองผัวเมียและก็ได้รู้ว่าสามีของเธอนั้นเป็นคนไม่รักษาคำพูดนายดำเสียใจมากจนร้องไห้สงสารควายที่ต้องมาตายเพราะตนแท้ๆเขาได้ไปขอร้องพญางูเฒ่าว่าเขาขอควายคืนเถิดตนจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่มารบกวนที่ผาหินนี่อีกงูเฒ่าเห็นว่าเขามีความตั้งใจจริงและเขาก็ได้รับบทเรียนแล้วจึงได้เสกควายทั้ง5 ตัวคืนให้กับนายดำชายหนุ่มนั้นดีใจมากขอบคุณพญางูเฒ่าเป็นการใหญ่และหลังจากวันนั้นนายดำและภรรยาก็อพยพไปอยู่ที่อื่นใครถามถึงเรื่องผาหินเขาก็ไม่บอกเลยชีวิตครอบครัวเขาจึงเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรื่องรางงูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะ